ทดสอบเครื่องซ่อมลำดับที่ 36 ปี 2024 เลขซีเรียลนัมเบอร์ลงท้าย7914ทดสอบดึงโหลดกระแสสูง 50 แอมป์ต่อเนื่อง 1 ชั่วโมง เครื่องสามารถรันและทำงานได้ปกติ